ไม่นะมีใครกำลังจะจามจำไว้เสมอว่าเมื่อเราจะไอหรือจามเราจะหันหน้าไปทางอื่นและใช้ง่ามพับปิดปากและจมูกค่ะ Oh no, someone's gonna sneeze. When coughing or sneezing, we turned away from others and cover our nose and mouth with our elbow. อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ